สวัสดีวันนี้เราจะมาแกะกล่องตัว Hario V60 i Coffee Maker นะคืออุปกรณ์นี้เราได้มาจากงาน Coffee Tea and Drink 2022 ราคาประมาณ 1,000 กว่าบาทแต่จำไม่ได้ว่า 1,000 เท่าไหร่มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีตัวช่วยหยด1อันข้างบนอันเมื่อกี้แล้วก็มีกระดาษกรองสีน้ำตาลนะคะแล้วก็มีตัวดิปเปอร์แล้วก็มีอุปกรณ์ใส่น้ำแข็งข้างในเหยือกแล้วก็มีคู่มือและก็เหยือกนะคะทั้งหมดนี้ในราคาประมาณ1,000 กว่าบาทเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำกาแฟดูนะกาแฟนี้ก็ได้มาจากงานเป็นเมล็ดกาแฟไทยเราจะใช้ปริมาณ16 กรัมนะคะถามว่าถ้าเราเอาน้ำแข็งอะแล้วแบบดิฟลงไปเลยอะได้ไหมมันเป็นเทคนิคเดียวกันไหมมันก็จะคล้ายๆกันนะแต่ว่าเนี้ยมันจะเป็นเหยือกทรงสูงอะซึ่งเหยือกทรงสูงมันก็จะเก็บความอโรมามันเป็นเทคนิคแบบ flat brew อะ flat brew เทคนิคเนี้ยเรารู้มาจากนายเราที่เราเคยทำงานร้านกาแฟกับชาวอเมริกันนะคือเหมือนกับว่าชงกาแฟแบบร้อนนี่แหละแต่ว่าให้รีบเอาไปน็อกน้ำเย็นให้มันเย็นเลยอะซึ่งนายบอกว่าอันเนี้ยเรียกว่าเทคนิค flat brew ก็อาจจะคล้ายๆกับการทำกาแฟจากเครื่องนี้นะคะกาแฟที่เราใช้จะเป็นกาแฟขนาดกาแฟปริมาณ16 กรัมบดหยาบนะคะแล้วก็ใส่น้ำลงไป200 กรัมน้ำแข็งนะคะ200 กรัมแล้วก็ดริปเลยวันนี้เราก็จะใช้อัตราส่วน1:10นะคะก็คือใช้กาแฟ1 กรัมต่อน้ำ10 ml มาเริ่มทำกันเลยพัวครั้งแรกเนี่ยเราจะพัวไปประมาณ40 ml นะเพื่อทำการบลูมกาแฟก่อนนี่มันก็จะหยดลงมาใส่น้ำแข็งแบบนี้นะคะแล้วก็จะเย็นเลยคือถ้าส่วนตัวนะเรามองว่าถ้าเราดิฟแล้วก็ใส่ในเหยือกเลยคือเหยือกมันจะเป็นทรงเตี้ยใช่ปะมันก็อาจจะมีความแตกต่างกันตรงนั้นเหมือนกับเวลาที่เราเลือกแก้วมาดื่มกาแฟใช่ไหมแก้วทรงกว้างแก้วทรงแคบมันก็ให้รสชาติของกาแฟแตกต่างกันซึ่งอันเนี้ยเราก็จะมาทดลองกันนะว่ามันจะแตกต่างยังไงกับการที่เราดิบกาแฟแล้วก็ใส่เหยือกเลยเราก็จะพัวน้ำนะคะรอบที่2 40 ml เช่นกันค่ะรอบที่3ก็40รอบที่4ก็40นะคะห่างกัน30 วินาทีตอนนี้กาแฟก็ได้แล้วนะคะเราจะเพิ่มน้ำแข็งไปนิดนึงเพราะว่าเราอยากทำแบบนี้จริงๆไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะกะระยะผิดนิดนึงแว่นไม่ได้ใส่นะคะก็ถ้าจะให้แบบลินแล้วตรงเลยนะเอาไอ้ขาวๆที่มันเป็นไส้ออกเพราะว่ามันจะมีปากจะงอยนิดนึงซึ่งมันทำให้คอนโทรลน้ำยากนี่เราออกแล้วก็จะหมดปัญหาสรุปเราคิดว่ามันมีความเปรี้ยวสดชื่นกว่าการที่แบบดิฟในโถดิฟนะนี่คือส่วนตัวนะที่ได้จากการใช้เครื่องนี้นะคะก็ถ้ามีก็ไปลองใช้กันดูนะฝากกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย